แต่สำหรับเรารู้สึกว่าด้วยสังคมตอนนี้ด้วยปัญหาของโลกและประเทศตอนนี้เนี่ยเราคงต้องการคนที่ mindset ที่อยากจะสร้าง inclusive innovation เนี่ยให้กับสังคมโดยเฉพาะสังคมไทยเยอะมากสวัสดีครับชื่อพีนะครับพิริยะกุลกาญจนาชีวินนะครับเป็น Story Curator แล้วก็ Managing Partner ของ Glow Story ครับถ้าเกิดถามว่า Inclusive Innovation สำหรับเราคืออะไรเนาะถ้าให้เปรียบง่ายๆถ้าเป็นแนวเพลงก็คงเป็นเพลงเพื่อชีวิตนะครับเรารู้สึกว่าถ้าพูดถึงในหัวข้อ Art and Culture ด้วยเนาะเรารู้สึกว่าศิลปะหรือว่าวัฒนธรรมอะครับแต่ว่ามันมีเพลงอยู่ประเภทหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าเราใช้ชีวิตเพื่อทำเพลงหรือว่าเล่าเรื่องแบบนี้แหละครับก็คือเพลงเพื่อชีวิตเนาะคำถามก็คือเพลงเพื่อชีวิตเนี่ยเราก็ได้ยินกันมาแบบหลายยุคหลายสมัยแต่คำถามก็คือมันเพื่อชีวิตใครสำหรับเรา Inclusive Innovation คือสิ่งนั้นแหละครับมันคือการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆมันคือการสร้างเทคโนโลยีที่ตอบคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นคนกลุ่มฐานล่างของสังคมเป็นกลุ่มที่เสียงเขาไม่ดังเป็นกลุ่มที่รายได้เขาไม่เยอะเป็นกลุ่มที่ภาครัฐไม่ได้ออกแบบนโยบายเป็นกลุ่มที่กลุ่มทุนไม่ได้คิดเซอร์วิสธนาคารไม่ได้ออกแบบบริการทางการเงินมาเพื่อเขาเราเองในฐานะนักเล่าเรื่องนะครับไม่ว่าจะฐานะคนที่ทำ TED Talk หรือว่าคนที่ทำ Storytelling Agency นะก็รับเงินแบรนด์มาเหมือนกันก็รับเงินลูกค้ามาเหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่เรากับทีมจะนึกอยู่ในใจเสมอก็คือเรื่องนี้เราเล่าเพื่อใครเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นเป้าหมายหลักๆของเรามันไม่ใช่การเล่าเพื่อให้แบรนด์มีเงินมากขึ้นอย่างเดียวหรือว่าทำให้ผู้มีอำนาจยิ่งมีอำนาจขึ้นไปเนาะสิ่งที่เราจะพยายามมองหาเป็นเลนส์ในการคิดงานของเราตลอดเวลาคือเราพยายามมองหาคนตัวเล็กๆคนที่ไม่ค่อยมีเสียงคนที่สังคมไม่ค่อยได้ให้พื้นที่เขาแล้วเราจะไปสร้างพื้นที่จะไปฉายสปอตไลท์จะไปขุดเรื่องราวเขามาแล้วทำให้เรื่องของเขาเนี่ยมันถูกขยายออกไปเพราะฉะนั้นสำหรับเราเนี่ย Inclusive Innovation ที่เรากำลังพูดกันในงานของสมัคคีสมาคมในปีนี้นะครับมันคือการตั้งคำถามว่าพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นในฐานะคนรุ่นใหม่ในคำว่า inclusive ที่ว่าครับสำหรับเรามันคือการเอาทรัพยากรความสามารถทักษะประสบการณ์ที่เรามีทำเพื่อคนกลุ่มที่เขาถูก exclude ออกไปครับกลุ่มที่เขาเป็นชายขอบกลุ่มที่เขาไม่ค่อยมีโอกาสในสังคมไม่ว่าจะเป็นคนทำสื่อคนคิดธุรกิจจะทำสตาร์ทอัพใหม่หรือว่าจะสร้างงานศิลปะชิ้นหนึ่งแต่สำหรับเรารู้สึกว่าด้วยสังคมตอนนี้ด้วยปัญหาของโลกและประเทศตอนนี้เนี่ยเราคงต้องการคนที่ mindset ที่อยากจะสร้าง inclusive innovation เนี่ยให้กับสังคมโดยเฉพาะสังคมไทยเยอะมากเพราะเราก็เห็นว่ามันมีปัญหาอยู่ในนี้มากมายเนาะในประเทศนี้นะครับยิ่งมองจากมุมข้างนอกเราว่ายิ่งเห็นชัดคุณภาพการศึกษาเนาะเราใช้งบสูงมากเทียบกับหลายๆประเทศเนาะแต่ว่าคุณภาพการศึกษาก็อย่างที่เห็นสิ่งแวดล้อมก็แย่ลงทุกวันเนาะแต่คนเนี้ยต้องกลับมาอยู่โควิดในช่วงนี้แล้วก็พบว่าเมืองไทยต้องใส่หน้ากากกันตลอดเวลาหรือว่าจะเป็นปัญหาเรื่อง pandemic เรื่องโรคระบาดตอนนี้ซึ่งมันก็ซ้ำเติมเรื่องท่องเที่ยวซ้ำเติมเรื่องเศรษฐกิจต่างๆซึ่งคนที่อยู่รอดได้เนี่ยแน่นอนว่าเป็นคนที่มีทุนมีต้นทุนคนอย่างพวกเราครับที่ยังสามารถนั่งดูวิดีโอนี้ใน Facebook ได้แต่คนที่เขาแทบจะไม่รอดกันอยู่แล้วที่ฆ่าตัวตายกันไปเยอะแล้วถ้าพูดตรงๆแล้วก็น่าจะมีอีกมากมายคือกลุ่มคนที่เขาเป็นคนชายขอบเนี่ยแหละครับแต่งานในเมืองอาชีพที่ไม่ได้เป็นอาชีพเมนสตรีมคนที่ไม่ได้แบบชิคๆกูเป็นสตาร์ทอัพหรือว่าไม่ได้มีต้นทุนที่บ้านสูงสิ่งที่เราว่าเป็น mindset ที่เราได้เรียนรู้ครับคือแต่ก่อนเนี่ยพอพูดถึงการต่อสู้เพื่อคนตัวเล็กการต่อสู้เพื่อคนชายขอบเนี่ยเราก็มักจะมีศัตรูเป็นกลุ่มทุนเป็นคนที่มีอำนาจเนาะแต่พอทำงานไปสักพักครับเราเริ่มเรียนรู้ว่าเฮ้ยจริงๆมันสามารถหาวินวินของทั้งคู่ได้นะเพราะสุดท้ายแล้วสังคมยังคงต้องการขับเคลื่อนด้วยคนทุกกลุ่มinclusive ที่ว่าไม่ใช่การผลักใครเป็นศัตรูอย่างเดียวแต่ว่ามองว่าทุกคนเนี่ยสามารถมีส่วนร่วมในแบบที่ตัวเองทำได้ไม่ได้แปลว่าคนที่ไม่ได้ทำงานอาสาสมัครเป็นคนที่แบบเห็นแก่ตัวไม่สนใจสังคมหรือว่ากลุ่มทุนที่เขาทำ CSR แต่เขาแบบทำไมไม่เอาเงินไปทำโน่นทำนี่คือแต่ละคนมีบทบาทและข้อจำกัดของตัวเองเพราะฉะนั้นหน้าที่ของคนที่อาจจะเป็นตัวกลางหรือคนที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่มองหาโอกาสใหม่ๆอย่างพวกเราครับมันคือการหาวินวินของคนทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนที่มีอำนาจกลุ่มคนที่มีทุนหรือว่ากลุ่มคนตัวเล็กสิ่งที่เราอยากเล่าต่อไปครับน่าจะเป็นตัวอย่างงานเนาะที่งานของ Glow Story เองนะครับในฐานะ Storytelling Agency เนี่ยได้มีส่วนเข้าไปช่วยคนเล่าเรื่องนะครับต้องบอกว่าพวกเราเองครับไม่ได้เป็นจะเรียกว่าเป็นนักเล่าเรื่องโดยตรงก็เขินๆครับเพราะว่าจริงๆหน้าที่ของเราครับคือเราเป็นนักช่วยคนเล่าเรื่องเราแทบจะไม่ค่อยได้เล่าเรื่องของตัวเองเลยแต่เราจะไปหากลุ่มคนที่มีความเชื่ออะไรบางอย่าง
กลุ่มคนที่เขาอาจจะมีโปรดักต์สินค้ากลุ่มคนที่เขาอาจจะเป็นมูลนิธิกลุ่มคนที่เขาอาจจะมีวิชั่นอยากเห็นสังคมแบบไหนแล้วคนกลุ่มนี้ครับมันจะเป็นคนทำงานเป็นรีเสิร์ชเชอร์บ้างเป็นนักวิจัยเป็นดูเออร์เป็นบริษัทเป็นมูลนิธิที่เป็นส่วนมากเราเรียกกลุ่มนี้ว่าเป็นดูเออร์ครับคนลงมือทำซึ่งหลายๆครั้งคนลงมือทำเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขามักจะลืมคือเขามักจะจมอยู่กับคอนเทนต์ของตัวเองอันนั้นก็ดีอันนี้ก็อยากเล่าอันนี้ก็โหต้องเก็บไปหมดสุดท้ายแล้วเรื่องเล่าเหล่านั้นมันไม่ได้คุยกับใครเลยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องเล่าที่ effective แล้วก็สามารถผลักดันสร้าง inclusive สร้าง mindset ใหม่ๆให้กับสังคมได้จริงๆเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือไปช่วยคนเหล่านี้แหละครับเล่าเรื่องเราขอยกตัวอย่างงานหนึ่งแล้วกันนะครับคืองานที่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นแวบๆบ้างชื่องานว่า limited education งานนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นของมันเป็นมูลนิธิที่1นะครับก็คือมูลนิธิยุวพัฒน์หรือว่าเครือข่ายร้อยพลังการศึกษาสิ่งที่กลุ่มนี้ทำเนี่ยเขาก็มีองค์กรหลายๆองค์กรนะครับที่ทำเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาที่โชว์ไทยแลนด์นะครับมูลนิธิยุวพัฒน์ที่ทำเรื่องให้ทุนเด็กนะครับหรือว่าอาชีพที่ทำเรื่องแนวเด็กไทยเลยนะครับซึ่งก็มีหลายกลุ่มทำอยู่ในนี้นะครับตอนแรกที่เราถูกเรียกเข้าไปรับบรีฟเนี่ยจำได้เลยว่าไปนั่งคุยแถวสีลมเสร็จปุ๊บเขาก็บอกเราว่าเนี่ยอยากให้เราเข้าไปช่วยทำบูธให้หน่อยเขาได้ที่ฟรีที่เซ็นทรัลแล้วคำถามก็คือแล้วที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับที่จัดบูธที่ห้างสรรพสินค้านี้แล้วก็มีคนตอบรับยังไงบ้างถ้านึกกันดูนะให้คนที่ดูตอนนี้ลองนึกก็ได้นะครับว่าคนที่เดินห้างสรรพสินค้ากลางเมืองอย่างเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยคิดว่าคนเดินเข้าห้างเนี่ยวันละกี่คนบางคนอาจจะคิดว่าเป็นหลักหมื่นหรือสถิติบางที่อาจจะบอกว่าเป็นหลักแสนนะครับสิ่งที่น่าเศร้าก็คือพอมูลนิธินี้ไปจัดบูธที่ห้างที่คนเดินหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยคนเดินเข้าบูธเรื่องการศึกษาเนี่ย10 คนต่อวันซึ่งเราในฐานะคนที่อินการศึกษาเคยบอกออกค่ายอาสาเคยแบบสอนหนังสือบนดอยอะไรต่างๆเราเนี่ยเราก็ตั้งคำถามว่าโหทำไมคนกรุงทำไมคนเมืองมันใจร้ายอย่างนี้ไม่สนใจปัญหาสังคมอย่างของประเทศอย่างการศึกษาหรอวะเราก็เข้าไปรีเสิร์ชครับเราก็ไปดูว่าเฮ้ยแล้วเขาสนใจอะไรอ่ะทำไมเขาใจร้ายใจดำขนาดนี้เลยนะเข้าไปนั่งด้วย mindset แล้วก็ไปนั่งอยู่เซ็นทรัลเวิลด์อย่างเงี้ยเราก็นั่งดูเฮ้ยเขาไม่ได้มาที่ห้างเนี้ยใช้เวลาเลิกงานที่หลังจากทำงานมาเหนื่อยแล้วอ่ะเพื่อมาศึกษาว่าปัญหาความเหลื่อมล้ำของประเทศนี้มันเป็นยังไงแต่เขามาช้อปปิ้งเขามากินข้าวกับแฟนเขามาเดินเล่นเขามาดูหนังมันเป็นไลฟ์สไตล์แอคทิวิตี้ไปหมดเลยเนาะเรากับทีมก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยหรือมันสามารถแมทช์2 สิ่งนี้เข้ามาคุยกันได้ในเมื่อกลุ่มคนที่เราอยากชวนเข้ามาช่วยกลุ่มคนชนชั้นกลางหรือบนว่ากันไปนะเขาอยู่ในพื้นที่ของกลุ่มทุนเนี่ยว่าง่ายๆห้างสรรพสินค้าแต่เราจะใช้ทรัพยากรตรงนี้โอกาสตรงนี้สร้างสิ่งใหม่ๆ innovation ใหม่ๆวิธีการเล่าเรื่องใหม่ๆที่สามารถ include เด็กๆที่กำลังเจอความเหลื่อมล้ำหรือว่าคนทำงานอย่างมูลนิธิเหล่านี้ครับที่ทำงานกันแบบหนักมากๆเพื่อเข้ามาร่วมเป็นแก้ปัญหาใหม่ๆได้ยังไงนะมันก็เลยเป็นที่มาของแคมเปญที่ชื่อว่า limited education เนาะมันก็จะเหมือนที่เราเห็นตามร้านเสื้อผ้าหรือว่าร้านต่างๆที่ชอบแบบออก limited edition มาเราอยากล้อเรียนสิ่งนี้แล้วอยากจิกกัดสิ่งนี้แหละแต่ว่าจิกกัดมันด้วยรูปแบบที่มันป๊อปมันเข้าถึงง่ายแล้วก็กระตุกสายตาของคนเมืองสิ่งที่เราไปทำต่อในฐานะนักเล่าเรื่องเนี่ยนะครับคือการลงไปขุดลงไปเก็บเรื่องราวของจะเรียกว่าเป็นกลุ่มเด็กที่เป็นชายขอบก็ได้จริงๆเคสที่เราไปเก็บไม่ได้ไกลขนาดนั้นเลยครับเรานั่งรถจากกรุงเทพไปมาสัก2 ชั่วโมงถึงลพบุรีโรงเรียนนี้อยู่ในอำเภอที่ไม่ไกลจากตัวเมืองด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราไปขอให้น้องๆเนี่ยซึ่งเป็นน้องๆม.ต้นนะครับอันนี้ม.ต้นนะเขียนคำง่ายๆอย่างประเทศไทยความสุขไอติมประชาธิปไตยจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรือแม้กระทั่งชื่อตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เจอว่าเด็กม.ต้นในโรงเรียนที่ไม่ได้ห่างจากกรุงเทพนักเนี่ยเขียนผิดกระจุยกระจายเลยครับที่ผ่านมาเนี่ยเวลาคนทำงานสังคมหรืออยากเล่าเรื่องประเด็นคนตัวเล็กๆประเด็นปัญหาสังคมอะไรบางอย่างเนี่ยเราก็จะอยากทุกอย่างเข้าไปเนาะปัญหาการศึกษามันมีเยอะมากมันมีเรื่องคุณภาพครูมันมีเรื่องทุนมันมีเรื่องทรัพยากรที่ไม่พอคอร์รัปชันเรื่องอาหารเด็กเรื่องการเดินทางเรื่องโรงเรียนสเกลเล็กสเกลใหญ่ยัดทุกอย่างเข้าไปในพื้นที่เดียวในคอนเทนต์เดียวในเพจเดียวมันก็จะทำให้คนรู้สึกโอ้โหมันโอเวอร์เวลเนาะมันล้นไปหมดเลยอะสิ่งที่หน้าที่ของนักเล่าเรื่องอย่างเราที่ต้องทำเนี่ยนะไม่ใช่การหาเรื่องอย่างเดียวแต่คือการตัดเรื่องออกเพราะฉะนั้น
อย่างโปรเจกต์เนี้ยเราอยากเล่าประเด็นเรื่องการศึกษาแต่เราคงยัดทุกอย่างเข้าไปในนั้นไม่ได้เราเลยหยิบ1ประเด็นที่เรารู้สึกว่ามันเป็นส่วนบนของภูเขาน้ำแข็งนั่นก็คือประเด็นเรื่องการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะครับคือการที่เด็กไทยเนี่ยมี literacy rate ยังมีปัญหาตรงนี้อยู่ยังมีเด็กเป็นแสนคนนะครับที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ในวัยที่เขาควรจะอ่านออกเขียนได้แล้วนะอย่างเช่นน้องๆที่ลพบุรีเนี่ยที่เราไปเก็บเคสขึ้นมาเนี่ยมีน้องคนหนึ่งชื่อแบงค์อย่างเงี้ยเขียนชื่อให้เราดูบนกระดาษเนี่ยสระแอบอใบไม้คอควายกระลังงองูแบงค์อยู่ม.2 นะครับเราเห็นอย่างนี้เราก็โกรธมากแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเราก็ไปถามแบงค์ใครสอนวะครูสอนครับเราก็โกรธครูมากเฮ้ยครูสอนน้องยังไงอ่ะชื่อแบงค์ยังเขียนไม่ถูกเลยม.2 แล้วอะเราก็ไปดูครูต้องสอนน้องอยู่6ห้องหนึ่งมี50คนสอน4วิชาไม่มีทางเลยที่ครูคนหนึ่งไม่ว่าคุณจะทำงานหนักแค่ไหนที่คุณจะรักษาคุณภาพในการสอนด้วยจำนวนเด็กที่ต้องดูแลขนาดนี้ได้แล้วครูคนนี้ต้องเป็นครูสหกรณ์ด้วยต้องไปมีเวรเฝ้ายามทำงานเอกสารต่างๆมากมายเราเลยค้นพบว่าโหนี่ไงมันคือข้างบนของภูเขาน้ำแข็งของความเหลื่อมล้ำมันมีการใช้รีซอสต่างๆที่มันไม่ถูกจุดปัญหาระบบการศึกษาที่เยอะมากเลยนะแต่เรายังคงยัดสิ่งนี้เข้าไปในแคมเปญทั้งหมดไม่ได้เราเหมือนเฟรเซลกับเกรเทลนะโยนขนมปังชิ้นแรกที่เราจะโยนไปเนี่ยมันจะเป็นขนมปังชิ้นไหนที่จะดึงดูดคนมากที่สุดเราก็หยิบเอาลายมือของน้องนี่แหละมาเป็นหัวใจสำคัญของแคมเปญเพราะฉะนั้นเราถอดลายมือของน้องต่างๆเหล่านี้ออกมาเป็นฟอนต์แล้วก็เอาไปทำเป็นโปรดักต์นะครับก็หลายๆคนน่าจะเห็นในปีแรกเราก็เฮ้ยเราอยากทำร้านเสื้อผ้าลดราคาเพื่อหลอกคนให้ดึงเข้ามาในบูธนี้นะครับเราก็ไปคุยกับแบรนด์ Greyhound ซึ่งเราพบว่าจากการทำโปรเจกต์นี้นะมีแบรนด์หลายแบรนด์ที่อยากหาโอกาสอยากใช้ทรัพยากรที่ตัวเองมีและอยากใช้ความเป็นมีแฟนคลับของตัวเองนะแต่ละแบรนด์ก็จะมีสาวกของเขานะเพื่อเล่าเรื่องบางอย่างเพื่อสร้างสิ่งที่มันมีความหมายบางอย่างเข้าไปด้วยเหมือนกันครับอย่าง Greyhound เนี่ยก็เป็นแบรนด์ไทยแล้วก็พี่พานุก็เป็นสายครีเอทีฟอยู่แล้วเราก็เอาแบรนด์เขามานะครับขอเสื้อฟรีมาแล้วก็เอามาทำเป็นร้านเสื้อลดราคาหลอกๆนะครับเดินเข้ามาในเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเห็นเลยเซลล์ 75% เดินเข้าไปดูใกล้ๆ 75% ของเด็กไทยไม่สามารถเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัยได้เพราะขาดทุนการศึกษาคนก็งงๆเดินเข้าไปเจอเสื้อปกติเข้าร้านเสื้อดูอะไรก่อนครับดูป้ายราคาหยิบป้ายราคามา 1,800 บาท 1,800 บาทเป็นค่ารถไปกลับให้น้องบอยได้2 เดือนเราสามารถเล่าเรื่องความเหลื่อมล้ำผ่านรูปแบบผ่านฟอร์แมตที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วเขาก็ได้เรียนรู้ในขณะเดียวกันมันอยู่ในไลฟ์สไตล์เดียวของเขานะก็คือการช้อปปิ้งเสื้อผ้าซึ่งปีนั้นโอ้โหสำหรับพวกเรามันถือว่าเป็นวิธีการใหม่ๆในการ raise fund ในการเล่าปัญหาการศึกษาที่เราเองก็ตื่นเต้นกับมันมากๆเนาะพอจบแคมเปญจบปีนั้นเนี่ยเราก็ไปถามว่าเรา raise fund ได้ตั้ง2 ล้านนะภายในเวลาแค่แบบ 2-3 อาทิตย์เองอ่ะมูลนิธิช่วยเด็กได้มากแค่ไหนเขาบอกว่าปกติเนี่ยเขาใช้ปีละ200 ล้านเพราะฉะนั้นเงินที่เราช่วยเขา raise fund ได้เนี่ยช่วยเด็กได้แค่1 โรงเรียนในเวลา1 ปีแล้วคนพบว่าโอ้จริงแล้วถ้าตั้งเป้าหมายว่าสิ่งที่เราทำกันแบบและทีมทำงานกันหนักหน่วงมากเนี่ยมันจะสามารถลดความเหลื่อมล้ำในเชิงเงินทุนเนี่ยมันคงล้มเหลวมากๆเนาะโปรเจกต์นี้ KPI fail แน่ๆครับแต่สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือหลายๆครั้งเนี่ยถ้าเราตั้งเป้าหมายผิดเราจะแพ้ตั้งแต่แรกเลยเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราปรับเป้าหมายแล้วก็มาตกตะกอนกับทีมงานกันใหม่มันคือการตั้งเป้าว่าอย่างนั้นสิ่งที่เราอยากทำ1 อย่างคือการเซตตัวอย่างว่าการเล่าประเด็นสังคมหรือการ raise fund ของ NGO ของมูลนิธิเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องทำแบบเดิมๆก็ได้นะแบบเดิมๆที่มัน exclude และยิ่งเพิ่มความเหลื่อมล้ำอย่างเช่นการใช้ความสงสารคนเคยเห็นเนาะการที่แบบเอารูปเด็กตาแป๋วๆไปยืนขอความช่วยเหลือหรือว่าevent level ของขอทานที่มันเกิดเป็นอุตสาหกรรมข้างในอีกเอาเด็กต่างชาติมาแล้วก็เอามาแบบนั่งตัดขาเข้าอะไรอย่างเงี้ยไอความสงสารแบบนั้นเนี่ยที่เราคุ้นเคยเราเคยชินแล้วก็บอกว่าเป็นความใจดีความที่ของสังคมคนไทยเนี่ยบางทีมันอาจจะไปสร้างปัญหาสังคมใหม่ๆขึ้นมาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราเลยคิดว่าสิ่งที่เราไม่ได้ใช้เลยในงานของโกลหรือว่าแรงงานของ Limited Education เนี่ยคือโทนของความสงสารโทนที่ยิ่ง exclude คนออกไปครับคนที่ยิ่งบอกว่าเฮ้ยมันมีเด็กที่แบบเขาน่าสงสารจังเลยเขาไม่มีทุนเขาไม่ฉลาด
เขาเป็นคนที่ห่างไกลน่าสงสารจังเลยเนาะพวกเราที่เป็นปัญญาชนก็โปรยเงินไปช่วยเขาหน่อยละกันแม้จะเป็นการได้เงินเหมือนกันนะแต่ถ้าเป็นการได้เงินจากผู้ที่อยู่ข้างบนโปรยเงินไปให้ชนชั้นล่างเนี่ยเรารู้สึกว่าการโปรยเงินแบบนั้นอาจจะเกิดปัญหาใหม่ๆขึ้นมาก็ได้อาจจะสร้าง culture สร้างวิธีคิดที่มันยิ่งตอกย้ำปัญหาและความเหลื่อมล้ำในสังคมก็ได้เพราะฉะนั้นแม้งานนี้จะเป็นงานที่มีเป้าหมายในการ raise fund เหมือนกันแต่เราอยากให้เขาเห็นว่ามันไม่ใช่การสงสารนะมันคือการเข้าใจว่าปัญหาเรื่องนี้มันคือปัญหาเรื่องโครงสร้างด้วยมันไม่ใช่เด็กคนหนึ่งโง่ฉลาดขยันไม่ขยันต่อให้คุณฉลาดหรือขยันแค่ไหนแต่คุณอยู่ในสภาวะที่มันมีความเหลื่อมล้ำมากๆโอกาสคุณไกลมากๆเนี่ยคุณก็ไม่มีโอกาสขึ้นมาแม้จะมีความพยายามเท่ากันเพราะฉะนั้นความเหลื่อมล้ำเป็นเรื่องของระบบเป็นเรื่องของโครงสร้างด้วยเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่แคมเปญนี้พยายามจะสื่อสารในเชิงประเด็นสังคมในขณะเดียวกันกับแบรนด์ต่างๆเราอยากสื่อสารกับเขาว่าเฮ้ยพี่ไม่ต้องเอาเงินที่มีไปโยนบริจาคในเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับบริษัทพี่เลยก็ได้นะพี่ไม่ต้องไปยืนถือป้ายไวนิลหลังจากปลูกป่าชายเลนแล้วซึ่งมันอาจจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่สามารถใช้รีซอสที่บริษัทพี่มีที่องค์กรพี่ทำสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเรามีแบรนด์เสื้อผ้าอยู่แล้วนี่เราเป็นบาร์บีคิวพาซ่าเรามีน้องก้อนอยู่หน้าร้านเรามีเมนูของหวานเรามีวิธีคิดสูตรใหม่ๆของ after you อย่างเงี้ยเราสามารถทำสิ่งเหล่านี้สิ่งเดิมที่เราถนัดอยู่แล้วอะแล้วเพิ่มเติมคือเรื่องราวที่มัน inclusive ที่มันเล่าเรื่องของคนก็เลยเป็นอีกหนึ่งเมสเซจเนาะที่เราคุยกับแบรนด์นะครับแล้วก็มีการร่วมมือกับแบรนด์ต่างๆมากมายนะไม่ว่าจะเป็น after you ขนมปังเนยสดบาร์บีคิวพาซ่านะครับที่เปลี่ยนชื่อร้านเป็นป้ายชื่อสะกดผิดนะเอาลายมือของน้องๆเราไปเล่านะครับผ่านป้ายร้านผ่านเมนูนะครับมีการโดเนทเงินของหวานในเดือนนั้นเข้ามาช่วยกับมูลนิธิด้วยอะไรเงี้ยนะฮะก็มีหลายๆแบรนด์ที่เข้ามาช่วยกันตรงนี้เข้ามาร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลงกันตรงนี้แล้วเราว่ามันเปิดมุมมองใหม่ๆมันสร้าง culture ใหม่ๆให้กับองค์กรภาคธุรกิจเองด้วยนะว่าเฮ้ยหลังจากนี้เวลาทำ CSR มันไม่ใช่การโปรยเงินแล้วว่ะมันไม่ใช่การทำภาพ PR ถ่ายกับป้ายไวนิลแล้วว่ะแต่มันคือการตั้งคำถามว่าต้นทุนที่เรามีทักษะที่เรามีทรัพยากรที่เรามีป้ายร้านที่เรามีเมนูที่เรามีมันสามารถช่วยขับเคลื่อนประเด็นสังคมไหนด้วยวิธีไหนยังไงได้บ้างและนี่แหละครับคือโครงการ Limited Education สำหรับเรามันเป็น Inclusive Innovation เหมือนกันนะมันเป็น Innovation ในการ raise fund ในการเล่าปัญหาสังคมในแบบใหม่ๆที่อยากจะ include คนที่วัฒนธรรมหรือว่าความเชื่อของคนกลุ่มหนึ่งเลยนะครับซึ่งเป็นส่วนมากพอสมควรในสังคมไทยมันจะมองว่าคนที่เรียนไม่เก่งคือคนโง่คนที่จนคือคนที่ขี้เกียจสำหรับเราจริงๆแล้วความจริงสำหรับเราไม่ใช่สิ่งนั้นนะสำหรับเราคนกลุ่มนี้ขาดทรัพยากรแต่ว่า narrative ของสังคมเรื่องเล่าของสังคมมองว่าเขาจนเขาโง่เขาขี้เกียจอะไรเงี้ยแต่เรื่องเล่านี้สิ่งที่อยากจะ include ขึ้นมาคือทำให้คนเมืองเนี่ยที่มักจะแปะป้ายเขาเนี่ยได้มองเห็นว่าจริงๆแล้วปัญหาเนี่ยเรามีส่วนที่สามารถแก้ได้แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความโง่ความจนความขี้เกียจของเขาแต่มันคือปัญหาในเชิงโครงสร้างด้วยสำหรับเราเนี่ยคือการ include คนที่ถูกผลักออกไปจากสังคมสิ่งที่อยากฝากทิ้งท้ายกับผู้ชมทุกคนที่ดูตอนนี้นะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นนักศึกษาเรียนอยู่หรือกำลังจะจบหรือจบใหม่แล้วก็กำลังค้นหาตัวเองอยู่เนาะหลายๆคนคำถามที่มักจะเกิดขึ้นในคนรุ่นเราๆครับคือเราอยากหางานที่เราตื่นขึ้นมาทำทุกๆวันแล้วรู้สึกว่ามันมีความหมายงานที่ไม่ได้แค่ไปเพื่อเพิ่มตัวเลขในบัญชีของบริษัทใดบริษัทหนึ่งหรือว่าบัญชีของใครสักคนเป็นมันนี่เกมเพิ่มตัวเลขเพิ่มความมั่งคั่งเฉยๆแต่ละคนอาจจะมีคำถามว่าเราอยากลดความเหลื่อมล้ำอยากแก้ปัญหาสังคมเหล่านี้เนี่ยเราสามารถทำอะไรได้บ้างแน่นอนว่าในแต่ละแกนไม่ว่าจะเป็นแกนเศรษฐกิจในแกนของเกษตรกรรมหรือว่าในแกนของเทคโนโลยีก็คงสามารถทำได้ในแกนหนึ่งที่เราสามารถพูดเป็นตัวแทนคนสายนี้ได้ก็คือ Art and Culture เนาะซึ่งรวมๆเราเรียกมันว่าแกนที่ทำงานเรื่องสตอรี่อ่ะคนที่สร้างวัฒนธรรมใหม่ๆคนที่สร้างนอร์มของสังคมใหม่ๆบอกว่าคุณค่าหรือวิธีคิดของเราเป็นแบบไหนสะท้อนเรื่องราวของคนตัวเล็กๆหรือว่าสร้างงานศิลปะเพื่อชีวิตใครที่กำลังมองหางานแบบนี้อยู่แล้วว่ามันมีโอกาสตลาดสังคมยังต้องการคนที่มีทักษะแบบนี้ทักษะการเล่าเรื่องทักษะการอยากเข้าใจคนไม่ว่าจะจบสายไหนมาถ้าคุณอยากเข้าใจมนุษย์และอยากสื่อสารแบบมนุษย์เราว่ามันยังมีโอกาสตรงนี้อยู่มากแล้ว mindset ที่สำคัญคือความ inclusive ครับทุกคนอยากสร้างสิ่งใหม่แหละทุกคนอยากสร้างเทคโนโลยีเจ๋งๆงานเจ๋งๆวิธีการเล่าเรื่องเจ๋งๆแต่สุดท้ายแล้วสำหรับเรา
งานที่เรามองว่าเจ๋งคืองานที่ฉายสปอตไลท์งานที่สร้างพื้นที่ให้กับคนตัวเล็กๆที่ไม่ได้มีโอกาสเหล่านั้นและนั่นจะเป็นสิ่งที่พวกเราสามารถทำได้ในฐานะคนรุ่นใหม่ที่อยากเห็นสังคมที่ดีขึ้นและนี่คือสิ่งที่เราอยากมาแบ่งปันกับทุกคนในวันนี้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆสวัสดีครับ